ที่สองคุณรามโอมวังจากจังหวัดบางไทรใหญ่เอาคำใจคนใจตรงกลางคือเทพแสนชัยจากวัดโพไซบางไทรใหญ่เหมือนกันนะครับบางไทรใหญ่มีสองเหนือบางไทรใหญ่ใต้กับบางไทรใหญ่เหนือส่วนดูทักว่าทักเสษแสบผสมกันกับเรือเลิศมงคลจากทางบ้านโพไซเข้าทางบ้านหน้าโพตะกุนโพไซอำเภอตาดตอนนี้ครับอยู่กลางเทพแสนชัยยังนั่งอยู่ตามมาติดเกาะมาติดก็คือเรืออยู่ทางฝั่งประเทศไทยคุณรามโอมวังแต่ไม่แน่ครับดูทางฝั่งตอนนี้เลิศมงคลเริ่มสับเริ่มเสียงอัดเต็มสูบเต็มถังเอาปีกมาสับไปเอาลงเอาขับโซ่รันเย้าเอาขุนนางของมันนะครับเอาลงน้ำที่สองเขาขับบ้านเหนือกับบ้านเหนือบ้านที่สายใหญ่ขุนเรือตอนนี้บ้านขุนใหญ่แองใจตอนนี้ที่อะไรวะตอนนี้เริ่มเสียงคือขุนนางของมันลงน้ำที่สองอัดขึ้นไปว่าเป็นแทบใจเริ่มนี้เริ่มประจบนั่นก็คือเริ่มมงคลทางกระโปงหางหัวเอาหัวให้คุณกับทั้งสีสวัสดิ์ผมเลยนะตอนนี้สั่งนี้นะครับหนีกันตามล่าเขาครับผมวันรองรับที่หนึ่งรองรับที่สองส่วนรองรับที่สามนั่นก็คือเทพทันใจเริ่มประจบเริ่มหนีแล้วหนีขุนหลาของมันกันเริ่มมงคลดีแล้วแล้วเทพเผยเทพแสนชัยเทพเผยเทพแสนชัยตอนนี้ขยันออกไปแล้วรับอยู่ไหลข้อจอรับข้อจอเอาตามด้วยเลือดมงคลไล่เบียดตู้เลยเลือดมงคลไม่ยอมแล้วนะครับคุณลำหัววันไล่ที่เข้าไประหว่างลำน้ำที่สองและที่สี่เอาตีขึ้นไปตอนนี้ผมลำหัววันเริ่มอัดเริ่มวิ่งก็น้ำเป็นเบาน้ำเป็นขวัญมาไงเริ่มบางคนก็ไม่ยอมจนเปลี่ยวว่าไอ้แค่ไหนก็ข้อนี้เริ่มบางคนแต่หนีได้ปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ผมลำหัววันอัดแล้วหัวผายฉายมันตอนนี้น้ำเป็นเบาเป็นขวัญจะเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่าเป็นนายตอนนี้แค่ใจหนีเอาตัวรอดไปว่าไปรอดบางคนเอาแล้วนะครับตอนนี้เทพทันใจไปแล้วนะครับเทพบินแล้วเข้าแล้วตัวยาวๆตอนนี้เทพทันใจไปแล้วนะครับไปแล้วตอนนี้เลื่อนมาขึ้นต่อข้อแล้วจะหนีไปไหนเทพแสนชัยเอาละครับอีกประมาณ10 เมตรจะเห็นจะได้เทพเข้าสปีดแล้วครับไม่ถอยไม่สนใจแล้วครับเลยบางคนกับทางคุณรามอัดขึ้นมาตีขับเที่ยวคู่ขี้สู้สิขอเสียงพี่น้องจากทางเลยบางคนและพี่น้องจากทางคุณรามมาเสียใหญ่เลยอัดขึ้นมาขออีก10 เมตร8 เมตร7 เมตร6 เมตร5 เมตรชุดเข้าเส้นชัยเอาละมั้ง